เรื่องนี้ทำให้หันว่าชีวิตของคนเฮานั่นบางครั้งนี่ก็ไม่ได้สำเร็จเพราะความสามารถความเก่งเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นเพราะบุญเก่าผู้มีพระคุณและก็โอกาสดีๆทั้งหลายที่คอยเกื้อหนุนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังตัวเองคนบางพ่องในประแม่สถาบ่ของได้ดีก็เริ่มลงตัวเก่าคิดว่าตัวเก่าในเก่งดีสุดมองคนอื่นต่ำกว่าลืมคนที่เคยช่วยเหลือลืมวันที่ตัวเก่าเคยลำบากแต่ว่าคนมีปัญญาเนี่ยจะยิ่งสำเร็จมากเพียงใดก็จังก็จะต้องยิ่งอ่อนน้อมเพราะฮู้ว่าถ้าตัวเก่าบ่มีพ่อแม่บ่มีครูบาอาจารย์บ่มีคนยิบยืนโอกาสให้หรือบ่มีบุญเก่าคอยส่งเสริมบางทีชีวิตอาจจะมาถึงวันนี้ก็ได้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนว่าคนมีบุญเนี่ยบ่ได้ประมาทในบุญเพราะบุญนี่เหมือนกับน้ำในตุ่มในในโอ่งถ้าใจแต่มีการเติมวันหนึ่งมันก็หมดได้เหมือนเดียวกันชีวิตของคนเฮานั่นจึงบ่ควรจะเป็นหลงเพียงเวลาขาขึ้นนะวันนี้มีคนยกย่องมีคนซักเสริญมีทรัพย์มีอำนาจก็บ่ดีลืมว่าทุกอย่างในมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนสิ่งที่เขาควรทำก็คือหลีดสร้างบุญต่อทำดีต่อรักษาความอ่อนน้อมแล้วก็หู้กูลคนไว้เสมอเพราะคนที่มีบุญแล้วบ่หลงตัวเก่าบุญนั่นจะยิ่งส่งเสริมชีวิตให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปนะแต่ว่าคนที่ได้ดีแล้วลืมตัวเก่าต่อให้มีหนักขนาดไหนก็จังวันหนึ่งก็อาจจะผ่านอาจจะหมดไปได้และบุญที่ตัวเก่ามีก็เหมือนน้ำอยู่ในโอ่งใจไปติ๊กๆเดี๋ยวมันก็หมดแล้วก็ตัวบัดเตรียมบัดแห้งมาสร้างบุญเพิ่มกินกับบุญเก่าอันก็บ่ได้พ่อแม่สถา